เมืองแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นบนทะเลแต่ก็มีคนบอกว่าในอนาคตกำลังจะจมอยู่ใต้น้ำมันผุดขึ้นมาเห็นปะน้ำผุดขึ้นมาในรูเนี่ยแต่ไม่ว่าอนาคตจะจมหรือไม่นั้นนี่ก็คือหนึ่งในเมืองที่โรแมนติกและมีเสน่ห์ที่สุดแห่งหนึ่งในโลกที่ถูกสร้างขึ้นบนความชันฉลาดของมนุษย์เมื่อ1,000 กว่าปีก่อนจริงคือมหัศจรรย์มากนะเนี่ยเขาแบบคือนึกไม่ออกเลยว่าสมัยก่อนคือแบบโอ้ตอนสร้างก็คือเจ๋งมากอะเป็นเกาะเล็กๆครับนับร้อยที่เชื่อมกันด้วยสะพานกว่า400แห่งจนกลายเป็นเมืองที่มีคลองเยอะที่สุดในโลกและความแปลกของที่นี่คือเขาไม่มีรถยนต์ครับไม่ว่าจะไปตรงไหนนะครับจะต้องนั่งเรือและเดินเท้าไปเท่านั้นและใช่ครับผมกำลังพูดถึงเมืองเวนิสและเราจะใช้เวลาทั้งหมด3 วัน 2 คืนด้วยกันในการสำรวจเมืองนี้รวมถึงไปที่เกาะบูราโนด้วยเป็นหมู่บ้านชาวประมงที่เต็มไปด้วยบ้านเรือนสีสันสดใสเต็มไปหมดคือพอมองไปแล้วแบบน่ารักมากเลยเป็นเมืองที่แบบสีเยอะจัดอ่ะและเป็นหมู่บ้านช่างทำลูกไม้สไตล์ยุโรปแบบดั้งเดิมและนี่คือการมาเที่ยวที่เวนิสดินแดนแห่งสายน้ำประเทศอิตาลี Finally ครับในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงที่เวนิสนะครับนี่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในเมืองที่โรแมนติกอันดับต้นๆของโลกเรานะครับแล้วก็เป็นเมืองสายน้ำเพราะว่าบนเวนิสเนี่ยจะไม่มีรถยนต์เลยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นเขาเดินทางกันด้วยเรือนะครับแล้วก็เป็นคูคลองอย่างเงี้ยไหลผ่านเต็มไปหมดนะฮะก็ตอนนี้เมื่อกี้เราทำการเช่ารถจากสนามบินนะฮะแล้วก็ไปจอดที่การาจเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เข้ามาพักที่โรงแรมอาวานี่นะครับอาวานี่เวนิสซึ่งเป็นโรงแรมที่อยู่ในโซนของเวนิสเลยคือเวนิสมันมี2ฝั่งนะทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่ามันจะมีฝั่งที่เป็นเวนิสที่อยู่บนแผ่นดินใหญ่ตัวนั้นจะราคาไม่แพงแต่ถ้าคุณมานอนตรงเวนิสเนี่ยตรงที่แบบเป็นเกาะเนี่ยตรงนี้จะราคาสูงครับแต่ว่าเราเลือกนอนที่อาวานี่เนาะเป็นโรงแรมหนึ่งที่โหสวยมากคือขึ้นมาที่ห้องเนี่ยครับตอนนี้มองจากชั้น5ที่เรานอนออกไปเห็นเมืองเวนิสแล้วก็แบบเห็นหลังคาความแบบยุโรปมีนกบินอย่างเงี้ยสวยงามมากนะซึ่งบอกก่อนว่าจริงๆนี่คือเพิ่งบินมาถึงนะเพราะว่ารอบนี้ครับบินมากับ Qatar Airways อีกครั้งหนึ่งนะซึ่งรอบนี้เขาเพิ่งเปิดนะครับรูทบินมาที่เวนิสเลยก็คือเราบินจากกรุงเทพไปต่อเครื่องโดฮาเสร็จปุ๊บแล้วก็มาที่เวนิสเลยนะแต่รายละเอียดเป็นไงทุกคนไปฟังแล้วเดี๋ยวเราพาไปทัวร์รอบเวนิสกันครับและแน่นอนนะครับว่าการเดินทางไปอิตาลีเนี่ยนะครับเราจะต้องมีวีซ่าเชงเก้นครับซึ่งวีซ่าเชงเก้นเนี่ยนะครับคุณสามารถที่จะไปยื่นได้ด้วยตัวเองนะแต่แน่นอนนะครับว่าจะต้องเตรียมเอกสารมากมายหลายอย่างซึ่งบางครั้งนะครับบางคนเนี่ยไปทำวีซ่าเองเนี่ยก็อาจจะลืมเอกสารมีไม่ครบบ้างทำให้ต้องเสียเวลาไปหลายรอบนะครับแต่วิธีการที่แบบเซฟที่สุดเลยครับก็คือให้บริษัทนะครับที่รับทำวีซ่าจัดการให้ครับซึ่งรอบนี้ครับเราใช้บริการของทางชาโลมวีซ่านะครับมีให้บริการทั้งคำปรึกษาการยื่นวีซ่าทั่วโลกครับใครจะไปที่ไหนนะครับแล้วจำเป็นต้องใช้วีซ่าครับสามารถติดต่อได้ที่เว็บไซต์ Facebookไลน์หรือเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยส่วนการมาเวนิสรอบนี้นะครับเราเดินทางด้วยสายการบิน Qatar Airways นะครับเป็นสายการบินที่ได้รับรางวัลเยอะมากนะครับปัจจุบันนะครับก็เป็นสายการบินที่ดีที่สุดในโลกประจำปี 2024 จาก Skytrax ด้วยโดยรอบนี้ครับผมนั่งมาเป็น Business Class นะครับซึ่ง Business Class นะครับของเขาเนี่ยได้รับรางวัลเป็น World Best Business Class ประจำปี 2024 จาก Skytrax มีที่นั่งสามารถปรับเป็นเตียงนอนได้ด้วยนะครับและจริงๆนะครับถ้าใครมาเป็นครอบครัวเนี่ยนะครับสามารถเปิดประตูหากันได้เหมือนนั่งอยู่ด้วยกันเลยนะซึ่งอันนี้เนี่ยคือเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับมี Amenity Kit นะครับจาก Diptyque นะครับให้ด้วยนะอาหารบนเครื่องคือพิเศษมากนะครับโดยเส้นทางการบินนะครับไทยโดฮาเนี่ยนะครับเป็นเมนูอาหารไทยจากเชฟมิชลินสตาร์ด้วยนะครับรวมๆแล้วครับคือ Business Class ที่ให้ประสบการณ์แบบ First Class เลยแหละซึ่งนอกจากเวนิสแล้วนะครับ Qatar Airways เนี่ยก็ยังมีเส้นทางการบินมากกว่า170เส้นทางทั่วโลกครับมีเส้นทางใหม่ๆอย่างอุซเบกิสถานนะครับฮัมบูร์กบาห์เรนอัลอูล่านะครับแทรปซอนซึ่งหนึ่งในสนามบินที่ดีสุดในโลกปี 2024 จาก Skytrax เนี่ยนะครับก็คือฮามัดอินเตอร์เนชั่นแนลแอร์พอร์ตนั่นเองนะครับเป็นหับนั่นเองนะถ้าใครแวะต่อเครื่องที่นี่ครับสะดวกสบายแน่นอนนะครับที่โดฮาเนี่ยมี Business Lounge ซึ่งเป็นเล้าที่แบบดีมากนะครับและเขาบอกว่าเป็นเล้าที่ดีที่สุดในโลกด้วยนะครับอย่างอัลมูจัน Business Lounge นะครับซึ่งเขาเปิดโซนใหม่นะครับชื่อว่า The Garden นะครับเป็นเล้าที่มีขนาดใหญ่มากแต่ก็ยังให้ความรู้สึกถึงความเป็นส่วนตัวอาหารอร่อยสิ่งอำนวยความสะดวกครบนะครับส่วนใครนะครับบินจากสุวรรณภูมิครับตอนนี้มีตู้คีออสนะครับสำหรับเซลฟ์เซอร์วิสเช็คอินแล้วนะครับประหยัดเวลาตอนเช็คอินไปได้เยอะมากเลยโอเคตอนนี้เราอยู่หน้าโรงแรมอาวานี่นะครับก็เป็นโรงแรมที่เรียกได้ว่าอยู่ใกล้กับสถานีรถบัสมากๆคือจริงๆเนี่ยเข้ามาที่เนี่ยถ้าไม่ขับรถมาเนี่ยครับก็จะมีรถบัสนะครับแล้วก็มีรถไฟหรือบางคนอาจจะใช้เรือมาที่นี่ก็ได้เหมือนกันแล้วก็ในนี้อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่ามันเป็นคลองหมดมันไม่มีถนนเพราะฉะนั้นการเดินทางในเวนิสเนี่ยครับใช้วิธีการเดินหรือไม่ก็แท็กซี่โบ๊ทแท็กซี่หรือไม่ก็วอเตอร์แท็กซี่กับวอเตอร์บัสนั่นแหละคือเราใช้
เรือนะครับในการเดินทางส่วนกอนโดล่าเนี่ยที่เขาชอบถ่ายรูปกันสวยๆอันเนี้ยก็มันสำหรับนั่งเล่นอ่ะสำหรับทัวร์นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปขึ้นพรุ่งนี้แล้วกันนะแล้ววันนี้เราก็จะเดินแถวนี้ก่อนแล้วเราก็อยู่กับ เบลพัทครับผมสวัสดีค่ะทุกคนไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ อะไร เอามาหน้าโรงแรมนะครับบรรยากาศก็คืออย่างที่รู้กันนะครับเวนิสก็เป็นเมืองยุโรปแล้วก็เป็นเมืองเก่าตรงนี้ยังไม่ใช่โซนท่องเที่ยวหลักนะที่เราอยู่เนี่ยแต่ว่ามันสามารถเดินทะลุไปได้ครับก็จะคนไม่เยอะมากแถวๆนี้อากาศดีเนี่ยคืออุณหภูมิตอนนี้ประมาณ20กว่าองศานะครับ20ต้นๆแต่ว่าแดดแรงอยู่สวยมากเรือวิ่งเต็มไปหมดเมฆสวยแต่พวกเขามาครั้งแรกของพวกเขาต้องกะเขาก็โดนโจรอิตาลีนะครับแล้วก็ต้องทำงานชดใช้กล้องออฟฟิศ เป็นกับดักแล้วถ่ายอะไรกันก็ไม่รู้และตอนนี้ครับเรามาอยู่กันในเมืองแห่งความฝันของใครหลายๆคนแล้วนะครับที่นี่คือเวนิสครับหรือว่าเวเนเซียแห่งประเทศอิตาลีนั่นเองนะเป็นเมืองหลักของแคว้นเวเนโตนะครับปัจจุบันเนี่ยก็มีคนอาศัยอยู่ประมาณ 50,000 คนนะครับไม่ได้เยอะมากนะซึ่งต้องบอกก่อนว่าเวนิสเนี่ยมีมาตั้งแต่ก่อนจะมีการรวมเป็นอิตาลีอีกนะก่อตั้งอย่างเป็นทางการนะครับตอนนั้นเนี่ยปี697นะครับมีชื่อว่าสาธารณรัฐเวนิสนะครับเป็นรัฐอิสระนะครับปกครองตัวเองมายาวนานจนถึงปี1797รวมแล้วทั้งหมด 1,100 ปีนะครับและหลังจากนั้นครับทางฝรั่งเศสแล้วก็ออสเตรียเนี่ยก็ได้เข้ามายึดครองครับและในปี 1866 ครับก็ได้ถูกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอิตาลีนั่นเองนะจนกลายมาเป็นเวนิสแห่งอิตาลีที่ทุกคนรู้จักนะครับแน่นอนนะครับว่าถ้าพูดถึงเวนิสเนี่ยนะก็เป็นเมืองที่คนรู้จักในหลายแง่มุมมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเมืองแห่งความรักนะครับเพราะมีบรรยากาศที่แบบโอ้โหแบบโรแมนติกมากนะครับเป็นเมืองแห่งสายน้ำครับแล้วก็เป็นเมืองแห่งสะพานด้วยซึ่งถ้าเราดูจากมุมสูงนะครับเมืองนี้คือเกาะ118เกาะนะครับที่มาประกอบรวมกันกลายเป็นเมืองครับทั้งหมดครับถูกเชื่อมต่อกันด้วยสะพานรอบเมืองกว่า400แห่งจนกลายเป็นเมืองที่มีคลองเยอะที่สุดในโลกนะครับซึ่งในเมืองนี้เนี่ยจะไม่มีรถยนต์เลยนะครับเขาได้ใช้เรือการเดินเท้าเท่านั้นทำให้เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของเวนิสที่ไม่เหมือนใครนะครับและตั้งแต่ปี 1987 เนี่ยเวนิสครับก็ได้ขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกของยูเนสโกด้วยคือมาถึงหิวมากนะขออนุญาตนะครับกินข้าวก่อนทำทุกอย่างเลยแล้วกันไม่ไหวแล้วอ่ะหิวถ้าไม่นับเรือกอนโดล่าเนี่ยครับเรืออื่นๆที่เขาขับกันตามคลองเนี่ยมันก็ไม่ได้ดูโรแมนติกอย่างที่คิดนะ ดูแบบเป็นเรือขนส่งเห็นป่ะขนไม้เนี่ยนอนกันเพราะมันไม่มีรถนะครับสิ่งที่ทุกคนเห็นเรือทั้งหมดเนี่ยก็คือแทนรถนั่นแหละเห็นไหมบ้านทุกหลังเนี่ยครับสร้างอยู่บนน้ำหมดเลยซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนสงสัยนะครับว่าเขาสร้างบนน้ำได้ยังไงและเหตุผลอะไรถึงต้องสร้างบนน้ำไปฟังครับแต่ก็มีคนตั้งคำถามนะครับว่าทำไมเวนิสเนี่ยครับถึงต้องมาสร้างบนน้ำด้วยครับทำไมถึงไม่สร้างบนพื้นดินปกติล่ะคืออย่างนี้ครับย้อนกลับไปนะครับในช่วงศตวรรษที่5ครับหลังจากการล่มสลายของอาณาจักรโรมันตะวันตกนะครับก็เกิดสงครามแล้วก็การจลาจลมากมายนะครับชาวเมืองโรมันส่วนหนึ่งเนี่ยเขาอยากแบบหาพื้นที่ปลอดภัยก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาครับย้ายมาอยู่บนเกาะเล็กๆในทะเลที่ไม่ไกลจากชายฝั่งมากครับเป็นจุดที่มียุทธศาสตร์ที่ดีครับเพราะด้วยความที่เป็นพื้นที่น้ำตื้นนะครับทำให้มีเรือรบใหญ่ๆเนี่ยเข้ามาไม่ได้นะครับแถมยังเป็นตำแหน่งที่เหมาะกับการทำการค้าทางทะเลมากๆครับหรือแบบถ้ามีใครจะบุกมาอย่างเงี้ยก็ต้องผ่านน้ำผ่านอะไรมาอีกใช่ไหมมันก็ลำบากต้องนั่งเรือเล็กมาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีการย้ายมาสร้างเมืองบนนี้นั่นเองครับและอีกคำถามต่อมาครับหลายคนจะถามว่าแล้วเขาสร้างยังไงล่ะก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าการที่สร้างบนน้ำเนี่ยครับเวนิสเนี่ยเป็นเมืองที่สร้างยากมากนะครับแต่ก็ไม่เกินความฉลาดของมนุษย์ครับขั้นแรกครับคือการสร้างฐานรากครับคือเขาเนี่ยครับใช้ท่อนไม้ใหญ่ๆครับปักลงไปในพื้นจนถึงชั้นดินเหนียวใต้น้ำและก็ปักแต่ละท่อนนะครับให้อยู่ชิดกันมากที่สุดเลยนะโดยไม้พวกนี้เนี่ยครับพอมันเจอกับน้ำทะเลนานๆไปเนี่ยก็จะแข็งขึ้นเรื่อยๆครับและกลายเป็นหินซะอย่างนั้นครับหลังจากนั้นครับเขาก็จะเอาพวกแผ่นไม้มาปูทับนะครับแล้วก็วางอิฐกันน้ำทับไปเป็นชั้นๆพอฐานแข็งแรงแล้วครับก็เริ่มสร้างบ้านเรือนครับแล้วก็เริ่มถมที่ดินเพิ่มนะครับมีการขุดเชื่อมต่อคลองเพื่อใช้เดินทางสร้างสะพานเชื่อมกันมาเรื่อยๆจนนำมาสู่เมืองเวนิสที่เราเห็นกันแบบนี้นี่เองนะแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่จมนะครับเพราะว่าต่อปีนะครับเวนิสเนี่ยจะค่อยๆจมลงไปประมาณ 1-2 มิลลิเมตรนะครับและในโลกเราเนี่ยครับก็ไม่ได้มีแค่เวนิสเท่านั้นนะครับแต่ยังมีอีกหลายเมืองในโลกกำลังจมลงเรื่อยๆเช่นกันนะครับอย่างเมืองจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียเนี่ยก็เป็นเมืองที่เสี่ยงจมไวที่สุดในโลกด้วยครับ
ข้าวเสร็จแล้วนะครับ จะบอกว่าโอเคร้านเมื่อกี้ให้กลางๆยังไม่ได้บอกถึงว่าโอ้โหว่าตบเข่าฉาดอะไรเงี้ยแต่อร่อยดีนะฮะเราจะเดินไปที่โบสถ์นะครับวันนี้เราจะไปวิหารซานตามาเรียโกริโอซาเดฟรารีนะครับก็เขาบอกว่าเป็นหนึ่งในโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดในเวนิสแล้วนะฮะก็เดี๋ยวจะเดินไปตรงนั้นกันไปถ่ายรูปก่อนเมื่อกี้โบสถ์ปิดแล้วแหละเพราะว่า5 โมงโบสถ์เราเข้าไม่ได้แล้วแต่ไปถ่ายข้างนอกเอาจริงคือมหัศจรรย์มากนะเนี่ยเขาแบบเป็นตอกเป็นซอยเล็กๆแล้วก็มีสะพานข้ามอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็มีคลองพาดผ่านคือนึกไม่ออกเลยว่าสมัยก่อนคือแบบโอ้ตอนสร้างก็คือเจ๋งมากอะที่เนรมิตเมืองนี้ขึ้นมาได้นะนี่ครับโผล่มาแล้วครับที่โบสถ์โบสถ์ใหญ่มากแล้วก็เหมือนเนี่ยเป็นเขาสร้างเป็นอิฐนะฮะอิฐบล็อกตอนนี้เรากำลังเดินตามหาด้านหน้าของโบสถ์นะเพราะว่าโบสถ์ใหญ่มากbeware นะครับ pickpocket ก็คือบางทีบางคนเขามือหนาวใช่เขาหนาวเสร็จแล้วก็มาล้วงกระเป๋าว่าอยากได้ความอบอุ่นคอนเนคชิ่งก็ต้องระวังนะที่เนี่ย มือหนาวส่วนใหญ่น่าจะพิกพ็อกเก็ตมากกว่าเพราะว่าเขาต้องทำเนียนๆโซนเนี้ยอย่างที่ทุกคนเคยได้ยินข่าวนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวนิสก็เป็นหนึ่งในเมืองที่เขาเรียกว่ากำลังจะจมอยู่ใต้น้ำเพราะว่าทุกๆปีเนี่ยครับน้ำมันก็จะสูงขึ้นประมาณ 1-2 มิลอย่างเงี้ยทุกปีซึ่งคนคิดดูว่าผ่านไปอีกเป็นแบบ10-20 ปีอย่างเงี้ยมันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆจนอีกหน่อยมันน่าจะมาถึงข้างบนนี้นี่มันก็คือขอบนะเห็นปะเนี่ยมันคือเหลือบันไดอีกแค่1 ขั้นเนี่ยมันก็จะถึงข้างบนแล้วนะยังไม่นับตอนที่แบบน้ำท่วมอะไรปกติส่วนนั้นคือโบสถ์นะครับที่เราจะพามาเนี่ยตรงนี้นะครับคือมหาวิหารซันตามาริยากอริโอซาเดอีฟรารีนะครับหรือคนเรียกสั้นๆกันนะครับว่าโบสถ์ฟรารีนั่นเองนะครับก็เป็นโบสถ์โรมันคาทอลิกนะครับที่สร้างอุทิศให้กับพระแม่มารีครับสร้างขึ้นมาตั้งแต่แบบโอ้โหแบบเกือบ800 ปีแล้วนะมีสไตล์แบบคอติกนะครับแล้วก็มีรูปแบบศิลปะที่มีอยู่ในช่วงยุโรปประมาณศตวรรษที่ 12-13 และด้วยความที่ว่ามีมานานเนี่ยแหละครับสถาปัตยกรรมก็เลยค่อนข้างเรียบง่ายและตอนสร้างนะกว่าจะเสร็จโอ้โหทุกคนกินเวลาเป็น100 ปีนะครับแต่เห็นเรียบๆแบบนี้นะครับด้านในเนี่ยโอ้โหโออาอลังการมากเป็นเหมือนกับแหล่งศิลปะในยุคเรเนซองส์ที่สำคัญแห่งหนึ่งเลยทั้งพวกประติมากรรมต่างๆมีแท่นบูชาที่ใหญ่ที่สุดในเมืองเวนิสมีผลงานภาพวาดชื่อดังอย่าง Assumption of the Virgin นะครับแล้วก็มีเปซาโรมาดอนน่านะครับซึ่งถือเป็นผลงานชิ้นเอกของทิเชียนนะครับจิตรกรชื่อดังในยุคเรเนซองส์ของอิตาลีนั่นเองตอนนี้ผมกำลังลองเนี่ยขยับเสานี้ก็คือปักไปในน้ำนะฮะก็คือจริงๆถ้าดูจริงๆน้ำมันก็ไม่ได้ลึกมากนะเนี่ยเสามันก็แบบขยับได้เหมือนมันอยู่ใต้ดินเฮ้ยทุกคนมีเพื่อนไอ้หนูเกิดไปทำอะไรบนนั้นทำอะไรเลยทักทายเพื่อนๆหน่อยทักทายฝูงชนหน่อย ถ้าพูดถึงช่วงยุคทองของเวนิสเนี่ยนะครับก็จะอยู่ในช่วงศตวรรษที่ 13-16 ซึ่งในยุคนี้เนี่ยแหละครับที่ได้ถือกำเนิดพ่อค้าและนักสำรวจที่มีชื่อเสียงไปทั่วยุโรปอย่างมาโคโปโลหลายๆคนนะครับคุ้นเคยชื่อของเขากันดีนะครับเขาเกิดในครอบครัวพ่อค้าชาวเวนิสครับและพออายุ 17 ปีครับก็ได้ออกเดินทางกับพ่อและลุงไปประเทศจีนครับก็ไปตามเส้นทางสายไหมนะซึ่งในยุคนั้นครับก็เป็นช่วงศตวรรษที่ 13 เนี่ยแน่นอนว่ามันไม่ง่ายเลยนะฮะเขาใช้เวลาประมาณ 3 ปีครึ่งนะครับกว่าจะถึงจีนและใช้ชีวิตอยู่ในจีนนานถึง 17 ปีครับแล้วก็เรียนรู้วัฒนธรรมอะไรต่างๆมากมายพอกลับมาที่เวนิสเนี่ยนะครับก็มาเขียนเป็นบันทึกการเดินทางครับทำให้กลายเป็นหลักฐานสำคัญที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับโลกตะวันออกให้ชาวตะวันตกได้รู้จักครับกลายเป็นแรงบันดาลใจของนักเดินทางในยุคต่อๆมาครับและในปี 1324 เขาก็ได้เสียชีวิตที่เวนิสอย่างสงบในวัย 69 ปีตรงนี้เหมือนแบบเป็นอารมณ์แบบคล้ายๆแบบสวนสาธารณะนะฮะคือผมเริ่มไม่รู้แล้วว่าตรงนี้คืออะไรแต่ว่าหมาวิ่งปลอดเลยฮะไม่มีสายจูงเลยวิ่งไปแล้วเจ้าของปล่อยพุ่งชนเข้าหาเด็ก นี่เด็กผู้หญิง
อิตาลีเล่นอะไรกันเต้นเนี่ย เต้น น้องเต้น ตีลังกา น้องตีลังกาน้องเต้นเลดอิทโกเมื่อกี้ตรงนี้ก็คือแบบครอบครัวแฟมิลี่หมาโซนนี้แบบครอบครัวเยอะนะฮะเล่าแบบนี้ก่อนที่เราเดินมาทางเนี้ยครับมันไม่ใช่โซนท่องเที่ยวหลักแต่ว่าเราจะเดินไปดูเขาบอกว่าที่นี่เป็นคาสิโนแห่งแรกของโลก ว้าว ใช่อยู่ที่เวนิสเนี่ยแหละ เจลาโต้ ใช่ซึ่งเป็นเจลาโต้ร้านนี้แต่อะไรอ่ะอะไรจะโต้มาจากไหนกำลังพูดถึงคาสิโนอยู่อ่ะนี่คือเราจะเดินไปแต่ว่าคือเราจะไม่ได้เข้าไปในคาสิโนนะเพราะยังไงคาสิโนถ่ายไม่ได้แน่นอน แต่ว่าเราจะไปถ่ายจากฝั่งตรงข้ามครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันต้องไม่นั่งเรือก็ต้องหาสะพานข้ามไปทุกคนดูดิเนี่ยน่ารักส่วนน้องคนนี้ก็ชอบร้านผักเฉยนะครับ ร้านน่ารัก เนาะร้านผักดูน่ารักนะจริงๆเวลาอยู่ที่เวนิสนะครับเราจะไม่ค่อยเห็นต้นไม้เท่าไหร่ เพราะว่าจริงๆเขาไม่ได้เป็นแบบพื้นอ่ะผมไม่มั่นใจว่าต้นไม้ที่เขาปลูกนี่มันเขาต้องถมดินเพิ่มปะมันถึงมีต้นไม้ได้สงสัยอ่ะไปดูดีกว่า มาดูต้นไม้กันนะครับนี่ฮะอ๋อเข้าใจแล้วเขาเอาดินมาลงนี่เลย ตรงนี้เขาเอาดินมาลงแล้วก็อารมณ์แบบเหมือนเป็นกระถางต้นไม้ขนาดใหญ่อ่ะเพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้ครับวิธีสร้างเวนิสขึ้นมาเนี่ยพื้นข้างล่างมันเป็นอะไรใช่ไหมตรงนี้เขาก็น่าจะแบบเหมือนเอาดินถมมาแค่ตรงนี้แล้วก็ปลูกต้นไม้ต้นใหญ่ได้ด้วยแต่มีไม่ค่อยเยอะนะดูสิร้านตรงนี้ก็น่ารักแบบว่านั่งกินข้าวใช่ไหมริมน้ำแล้วก็ประตูบ้านเขาอะน้ำจะเข้าบ้านอยู่แล้วเหมือนต้องเอาแผ่นอะไรมากั้นด้วยเนี่ยและแล้วถึงแล้วนะครับตรงข้ามของเรานี่คือคาสิโนแห่งแรกของโลก และเมืองเวนิสเนี่ยนะครับมีคาสิโนที่เก่าแก่ที่สุดในโลกและยังเปิดทำการมาจนถึงปัจจุบันนะครับนั่นก็คือคาสิโนดิเวเนเซียซึ่งมีมาตั้งแต่ปี 1638 นะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยนะครับก็จะมีชื่อว่าอิลริดอตโตนะครับมีความหมายว่าห้องส่วนตัวเริ่มมาจากที่ในตอนนั้นนะครับตามท้องถนนในเมืองเวนิสเนี่ยนะครับมีคนออกมาเล่นพวกเกมพนันเสี่ยงโชคเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะซึ่งตอนแรกครับทางภาครัฐเนี่ยก็พยายามครับเข้าไปห้ามครับแต่ไปๆมาๆครับพอเห็นว่าห้ามไม่ได้นี่หว่าก็เลยเปิดคาสิโนขึ้นมาเองซะเลยดีกว่าครับก็ทำให้ถูกกฎหมายครับจะได้คุมง่ายๆแถมรัฐเนี่ยก็ยังมีรายได้ด้วยนะครับซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยนะครับคาสิโนเนี่ยถือว่าเป็นกิจกรรมของชนชั้นสูงก็ว่าได้นะเพราะว่ามีการกำหนดเรื่องแบบว่าพวกเครื่องแต่งกายต้องสวมหมวกหน้ากากในเกมนะครับและมีค่าเดิมพันที่ค่อนข้างสูงซึ่งที่นี่ครับก็เรียกได้ว่าเป็นต้นแบบแล้วก็รากฐานของคาสิโนในปัจจุบันจนนำไปสู่การแพร่หลายในยุโรปในเวลาต่อมานั่นเองครับ เราสามารถนั่งวอเตอร์แท็กซี่นะครับหรือว่า gondola เนี่ยมาได้เพราะเขามีท่าเรืออยู่แต่ตอนนี้เหมือนปิดปะประตูหน้าเขาดูไม่มีคนต้อนรับมีอะไรเลยแต่ดูสวยมากแล้วก็ดูคลาสสิกมากนี่ฮะการได้มาเห็นอะไรที่แบบเฮ้ยณจุดเริ่มต้นของหลายๆอย่างบนโลกเรานี่มันเจ๋งจริงๆเราจะไปโบสถ์ซันซิมอนอะไรเนี่ยอ่านยากโบสถ์ซันซิมอนพิโคโลเป็นโบสถ์ที่แบบว่ามีหลังคาสีเขียวนั่นแหละเราจะต้องไปถ่ายจากฝั่งตรงข้ามครับซึ่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็น่าจะเป็นเหมือนแบบคล้ายๆจัตุรัสมีพื้นที่ขอเขาอะไรไงแล้วไงต่อแล้วคือในซอยเนี่ยแต่ละซอยมันก็จะมีความแบบเหมือนจะไปไม่ได้แต่จริงๆแล้วไปได้แล้วก็จะโผล่ออกมาทะลุตอนนี้จะทุ่มหนึ่งนะครับทุกคนนี่คือเรามาในช่วงต้นซัมเมอร์ฮะนี่คือแดดทุ่มหนึ่งนะแล้วนั่นก็คือไอ้นกนี่ผมก็ตั้งชื่อนกพันธุ์นี้ว่านกสารเลวนะครับเพราะว่ามันเป็นนกที่แบบกวนตีนมันแบบมันอันธพาลอ่ะไอ้ตัวเนี้ยเห็นไหมนี่มันกินแอปเปิลอยู่เนี่ยนกพวกนี้นี่เอาไปทั้งลูกเลยไอ้แบ่งมั้งดิแบ่งหน่อยเอามาแบ่งกันแบ่งได้ปะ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 แบ่งหน่อยได้ปะแบ่งได้ปะแบ่งได้ปะขอกินมั่งได้ปะกินด้วยได้ไหมหนีไปแล้ว
เรากำลังข้ามสะพานใหญ่นะครับซึ่งสะพานนี้ข้ามไปเสร็จฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นโบสถ์ที่ผมพูดให้ฟังโบสถ์พิโคโลอ่ะซึ่งตรงนี้ก็จะมีร้านอาหารนะอยู่ริมน้ำสวยๆงามๆหันไปดูพร้อมกันแดดแรงมากนี่สะพานอยู่ข้างบนนี่ฮะถึงแล้วแล้วก็พิโคโลนี่คือโบสถ์อยู่ด้านนี้ฮะสวยงามมากสวยจริงไม่อิงนิยายแต่ทุกคนเห็นที่เขาเล่นเกมกันอยู่ปะที่แกรมปิ้งแบบว่าใช้วิธีการแบบเอาหินนะใส่ในถาดใช่ปะ3 อันแล้วก็สลับไปสลับมาคือเขาทำกันเป็นแก๊งนะพวกนี้เป็นสแกมเมอร์นะที่ฝรั่งเศสก็มีก็คือมันจะมีคนมาเหมือนหน้าม้ามาเล่นแล้วอุ้ยได้ตังค์แล้วก็ชวนคนรอบๆที่เป็นนักท่องเที่ยวจริงครับลองเล่นดูสิแล้วก็สุดท้ายก็คือจะเสียเงินให้เขาพวกนี้ก็เวลาไปก็ระวังเรามาอยู่ตรงข้ามโบสถ์พิโคโลแล้วนะครับด้านขวาเราเนี่ยจะเป็นสถานีรถไฟนะก็คือคนที่นอนจากข้างนอกครับจะนั่งรถไฟสามารถนั่งรถไฟเข้ามาได้เลยตรงสถานีนี้ปุ๊บแล้วก็จะมาต่อวอเตอร์บัสก็ได้หรือจะเดินเที่ยวก็ได้แต่ตรงข้างหลังเนี่ยคือโบสถ์นะฮะสวยมากเห็นป่ะโดมเขียวๆนี่แหละที่คนชอบมาถ่ายรูปกันมาอีกโบสถ์หนึ่งนะครับอันนี้คือโบสถ์ที่มีชื่อว่าซานซิเมโอนปิโกโลนะครับเป็นหนึ่งในโบสถ์ท้ายๆเลยนะครับที่ถูกสร้างขึ้นก่อนจะเกิดการล่มสลายของสาธารณรัฐเวนิสนั่นเองนะสถาปัตยกรรมของโบสถ์นี้นะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากวิหารแพนทิออนในกรุงโรมและด้านหน้าครับมีโดมทองแดงสีเขียวนะครับซึ่งตั้งอยู่อย่างโดดเด่นสวยงามมากในโบสถ์นี้ครับก็มีห้องใต้ดินด้วยนะในนั้นเนี่ยมีหลุมฝังศพเยอะมากนะครับซึ่งร่างของสถาปนิกคนที่ออกแบบโบสถ์ก็อยู่ในนี้ด้วยเช่นกันนะตอนนี้2 ทุ่มนะครับความแรงของแดดคือแรงอยู่เลยจ้ะแม่แรงระดับสูงสุดจริงเลยนะฮะตอนนี้ผมเจอนายแบบนะครับนายแบบจริงได้ถ่ายรูปอยู่ริมสะพานเราไปถ่ายรูปเขากันดูสินี่เขายืนได้ถ่ายรูปไงโรเบิร์ตมึงถ่ายอะไรกันนะมนุษย์มึงถ่ายอะไรกูเลิกลากแล้วกล้องไหนกูต้องมองกล้องไหนกล้องนู้นกล้องนี้หรือกล้องนั้นกูต้องมองกล้องไหนกูไม่รู้เรียบร้อยครับวันนี้คือมาหน้าร้อนยุโรปเนี่ยข้อดีคือมันมีเวลาเที่ยวเยอะนะครับเพราะว่ากว่ามันจะมืดเนี่ยมัน 3-4 ทุ่มใช่ไหมแต่ไม่นับว่าโบสถ์อะไรปิดนะเพราะว่าสถานที่ส่วนใหญ่พวกโบสถ์แล้วก็ปิดเวลาเดิมแหละแต่เดี๋ยวก่อนเข้าที่พักเราจะแวะนี่ฮะคูปครับอันโปรดปรานของเบลพัทเพื่อซื้อของแล้วก็เข้าห้องที่อาวานินะครับไปเราจะพาชมที่นี่คือคูปแห่งอิตาลีนะคะตอนนี้ค่ะนี่คือมะเขือเทศค่ะน่ารักเกินเหมาะกับเราสุดแต่เราไม่กินไม่เป็นก็ประมาณนี้แหละค่ะอยากได้อะไรก็หาดูเอาเองบ๊ายบายไปถึงแล้วครับโรงแรมของเรานะฮะก็จะสงบหน่อยแถวๆนี้นะครับก็เป็นข้อดีเนาะตอนนี้เวลาประมาณ2 ทุ่มกว่าเพราะว่าง่วงแล้วเพราะว่าที่ไทยจริงๆตอนนี้น่าจะประมาณแบบตีอะไรแล้วไม่รู้อะดึกแล้วอะโอเคห่างกัน5 ชั่วโมงนะถ้าผมจำไม่ผิดป่ะน่าจะ5 ชั่วโมงโอเคฮะโอ้ยเปิดไฟด้วยตอนกลางคืนโรงแรมสวยมาก
ส่วนใครนะครับเดินทางมาถึงเวนิสแล้วนะครับอยากเที่ยวในเวนิสแบบสบายๆนะฮะผมอยากแนะนำนะครับให้นอนโรงแรมในตัวเมืองไปเลยครับถึงราคาจะแรงนิดนึงครับซึ่งต้องบอกว่าแรงทุกโรงแรมนะครับบนตัวเมืองเวนิสเนี่ยซึ่งรอบนี้ครับเราพักกันที่นี่ครับโรงแรม Avani Rio Novo Venice นะครับก็เป็นโลเคชั่นของที่นี่ครับสะดวกมากครับอยู่ในย่านดอโซดูโรนะครับสามารถเดินทางจากสถานีซานตาลูเซียมาได้นะครับแล้วก็เดินไปเที่ยวที่อื่นๆนี่ง่ายมากนะหรือถ้าใครครับเช่ารถขับมาแบบผมครับก็จอดตรงแถวซานมาโคนะครับเป็นลานจอดรถซึ่งต้องจ่ายเงินนะฮะแล้วก็เดินมาที่โรงแรมนะครับแค่ประมาณ500 เมตรเท่านั้นเองนะครับมีห้องพักนะครับห้องสวีทรวมกว่า144ห้องตัวห้องครับจะเน้นความสบายนะครับหน้าต่างในห้องเนี่ยเขาจะทำสูงจากพื้นจรดเพดานเลยนะห้องจะได้สว่างและได้เห็นวิวของเมืองแล้วก็คลองเวนิสแบบเต็มๆตัวโรงแรมนะครับมีการตกแต่งใช้สถาปัตยกรรมแบบอิตาลีใช้เส้นตัดใช้รูปทรงเลขาคณิตต่างๆนะครับและมีการนำทีมภาพยนตร์มาใช้ตกแต่งโรงแรมด้วยนะก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าเวนิสเนี่ยนะครับเป็นเจ้าภาพจัดงานเทศกาลภาพยนตร์ระดับโลกนั่นเองถ้ามาเที่ยวเวนิสนะครับก็พักที่นี่ได้เลยนะครับโรงแรม Avani Rio Novo Venice นั่นเอง เช้าแล้วนะครับเช้าแล้วกินข้าวเช้าที่โรงแรมนะครับเมื่อคืนหลับสบายวิวที่ห้องตอนเช้าสวยมากคือแบบมองไปเห็นในเมืองใช่ไหมแล้วก็เป็นแสงรำไรวิวดีก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปสำรวจในเวนิสอย่างจริงจังแต่ว่าขอกินข้าวก่อน Day 2นะครับสำหรับเวนิสและ ฉันเองเดียวพัดค่ะ แนะนำตัวทำไมทุกวัน เอาอย่างนี้ก็โยนมาทำไม เดี๋ยววันนี้เราจะไปขึ้นเรือก่อนนั่งเรือกอนโดรายามเช้าเพราะว่ามันจะไม่ร้อนมากจริงๆไม่ร้อนเลยแหละเพราะตอนนี้17องศานะครับส่วนตอนนี้นะนี่คือการจราจรยามเช้านะครับทุกคนก็คือช่วงเช้าๆเนี่ยเรือจะเยอะออกไปทำงานเหรอเนี่ยขับสวนกันเต็มเลยเห็นปะนี่คือยามเช้าฮะตอนเช้าเนี่ยถนนก็จะโล่งๆหน่อยเพราะว่าพวกร้านค้ายังไม่เปิดนะครับพอยังไม่เปิดเนี่ยตามโต๊ะต่างๆเขาก็จะเก็บหมดเนี่ยอย่างนี้มันก็จะทำให้พื้นที่เนี่ยมันโล่งๆนะแต่เรือเยอะนะตอนเช้าเนี่ยเรือขับที่ไม่ใช่เรือท่องเที่ยวอ่ะขับเต็มไปหมดเลยตอนนี้เดี๋ยวจะไปขึ้นเรือกอนโดรานะครับกอนโดราก็เป็นเรือที่เรียกได้ว่าความฟีลประมาณว่าแบบมันคือความคลาสสิกนะครับของเวนิสเนาะแล้วบอกว่าคนที่พายกอนโดราเนี่ยไม่ใช่ว่าใครจะพายก็ได้นะเขามีไครทีเรียในการที่จะแบบว่ามาเป็นเรือกอนโดราเดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือกันแต่ว่าตอนนี้ไปฟังข้อมูลกันนะแต่ และแน่นอนนะครับว่าหนึ่งในกิจกรรมที่เราต้องมาทำเมื่อมาเวนิสครับนั่นคือการล่องเรือกอนโดล่าไปตามคลองนั่นเองครับซึ่งแน่นอนครับการล่องเรือกอนโดล่าที่นี่ครับราคาแรงมากนะฮะแต่แน่นอนว่าเราจะเอาประสบการณ์เนาะสักครั้งหนึ่งไหนๆก็มาแล้วครับก็เลยต้องลองขึ้นซะหน่อยครับต้องบอกก่อนนะครับว่าเรือนี้เนี่ยมีใช้มาตั้งแต่ศตวรรษที่11แล้วนะครับถูกคิดค้นขึ้นมานะครับเพื่อใช้กับเมืองในน้ำตื้นแล้วก็คลองเล็กๆอย่างเวนิสนั่นเองซึ่งช่วงที่กอนโดล่าเป็นที่นิยมแบบพีคๆเลยเนี่ยนะก็คือช่วงศตวรรษที่17และ18ครับถึงขนาดที่ว่ามีเรือกอนโดล่าอยู่ในเวนิสมากถึง 10,000 ลำนะครับแตกต่างกับปัจจุบันนะครับเพราะว่าเหลืออยู่แค่เพียงหลักร้อยลำเท่านั้นนะฮะและจริงๆเมื่อก่อนนะครับกอนโดล่าเนี่ยไม่ได้เป็นสีดำแบบนี้นะแต่พวกเจ้าของเรือต่างแข่งกันทำให้เรือของตัวเองเนี่ยครับสวยที่สุดทางรัฐบาลเนี่ยก็เลยเข้ามาจัดระเบียบครับออกกฎให้เป็นสีดำเหมือนกันให้หมดไปเลยครับถึงสถานีนะครับเรามาเลือกสถานีที่มันอินดี้หน่อยนะไม่ใช่สถานีหลักเดี๋ยวเราไปดูกันนี่ราคาตามนี้ครับเขาคือรัฐบาลเนี่ยเขามาคุมราคานะครับเนี่ยราคาประมาณ90ยูโรตอนกลางวันส่วน110เนี่ยคือตอนกลางคืนถ้ามืดหน่อยก็จะเป็นราคา110ยูโรเรียกได้ว่าราคาแรงอยู่นะ90ยูโรก็ตกประมาณกี่บาท3,500ครับแต่ว่าเหมือนลำหนึ่งนั่งได้เยอะอยู่นะอ๋อคือตรงเนี้ยมันเป็นท่าเรือครับเป็นกอนโดราเฟอร์รี่ราคาประมาณเนี่ย 0.7 ถึง 2 ยูโรนะครับเหมือนเขาจะไปส่งตรงไหนไม่รู้อะแต่
แต่เมื่อกี้แต่ถ้าเป็นกอนโดล่าแบบสวยๆที่เขาถ่ายรูปกันเนี่ยจะราคา90 ยูโรซึ่งไอเรือกอนโดล่าเฟอร์รี่เนี่ยนั่งได้12 คนแต่ไอเรือเนี้ยน่าจะได้ประมาณ 4-5 คนมั้งถ้าผมจำไม่ผิดมาแล้วนะครับเขาบอกว่าคุณรู้ราคาแล้วใช่ไหมเขาถามเรารู้สินี่ครับเรือที่เรานั่งมันจะเป็นเรืออย่างเงี้ยนี่เป็นแบบ ดูร่ำรวยเขาเรียกว่าอะไร ใช่เป็นเศรษฐีเวนิส ดูหรา เศรษฐีเวนิสนี่มีดอกไม้ด้วยชึบเอาแล้วโอเคดื้นดื้นว้าวเขาออกมาตรงกลางน้ำแล้วสวยมากเลยอะส่วนรถตำรวจนี่ครับอันนี้คือเรือตำรวจนะครับก็เขาก็จะตระเวนไปรอบๆเนี่ยโพลิเซียเนี่ยเอาละครับเรากำลังเข้าไปในคลองนะครับเราเข้าคลองเล็กครับเพื่อดูบรรยากาศเขาใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดในการวนเข้าไปข้างในเนี่ยคนจะเห็นว่าซอยมันแคบจริงๆนะมันแคบเกินเรือแล้วเรือมันต้องถูกบังคับให้แบบซิกแซกได้เนี่ยแล้วก็นี่คือระดับน้ำถ้าดูจากเขียวๆเนี่ยว่าตอนนี้น้ำต่ำแปลว่าไอ้เขียวๆน้ำขึ้นเนี่ยคือขึ้นเกือบเข้าบ้านเขาแล้วอะอีกนิดเดียวอะก็คือจะเข้าไปในบ้านแล้วเนี่ยโอ้เนี่ยแคบมากเห็นปะคือเรือมันเหมือนหักจะไม่พ้นแต่เขาก็หักพ้น เขาคงขับบ่อย แล้วข้างหน้าคือดูสิ มิเตอร์ ตรงไหนนะแกรนด์คาแนล แกรนด์ฟิกแต่เนี้ย1-2 มิเตอร์ อ๋อแกรนด์คาแนล6 เมตร แต่ว่าตรงนี้คือ1-2 เมตรนะ ตรงข้างใน ก็คนทั่วไปไม่จม ถ้าเด็กก็จมประมาณนั้น แล้วเราก็มาถึงโบสถ์ที่เราแวะมาเมื่อวานแล้วนะฮะ แต่มาในเวอร์ชั่นเรือ นี่ ว้าว ตอนนี้อยู่บนทางแยกนะฮะ แยกใหญ่ อารมณ์ประมาณ5 แยกลาดพร้าวจะเป็น5 แยกลาดพร้าวที่เป็นเรือขับผ่านกัน มีเรือมาด้านหลังแล้ว มีเรือมาด้านหลังดูที่ว่าเวลาเรือผ่านเราครับ ผลกระทบจะเป็นยังไง เรือแรงด้วยนี่ เรือแรงด้วยมาแล้ว มาแล้วไม่น่าเป็นไรไม่รู้น้ำมันจะเด้งใส่หรือเปล่า ไม่อะ นี่ไงเรามีตัวท้ายอ๋อโอเคต้องผมอยู่ แต่ข้างหน้าเนี่ยจะเชี่ยวกันแล้วโอ้จบเรียบร้อยแล้วนะครับ 3,500 บาทนะครับ ในเวลาประมาณน่าจะ20 นาทีได้เขาวนไม่ทั่วนะเขาวนแค่ช่วงหนึ่งแล้วก็ ซอยหนึ่งอ่ะ ทะลุอยู่แล้วก็เห็นบรรยากาศเหมือนนู่นนี่เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากเห็นอะไรอ่ะก็คิดว่า โอเค รอแป๊บนึงก็บอก ถ้าคุณอยากเห็นอะไรคุณก็ต้องไปขึ้นกอนโดล่าที่มันใกล้กับที่นั่น คุณก็จะเห็นบรรยากาศโซนนั้น เพราะอันนี้มันไปไม่ถึงไอ้ตรงบัสนะครับตอนแรกผมก็จะมันจะไปถึงได้อีก Thank you. Have a nice day. Have a nice day.
นี่ครับเราวันนั้นไปดูฟาราทอล์กนะครับ แล้วเขามีการแจกของรางวัลซึ่งของรางวัลก็คือนี่ปฏิทินบาทหลวงหล่อปี 2025 แต่ว่าเขาบอกทุกปีก็คนเดิมหมดนะครับ เขามีขายจริงด้วยตามรอยคุณฟารถคุณแดงมาตามรอยคุณแดงนี่ฮะเมืองก็สงบสวยงามดีเขาไม่ได้มีแค่บาทหลวงหล่อว่ะเขามีคนพายกอนโดล่าหล่อ หล่อนี่ข้างหลังเต็มเลยเนี่ย เฮ้ย คนพายกอนโดล่าหล่อบอกต่อด้วยบ้าบอ ตอนนี้ทะลุมาแกรนด์คาแนลอีกแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะข้ามสะพานที่ชื่อว่าสะพานริอันโตนะครับ คือริอันโตเนี่ยเป็นสะพานที่เขาบอกว่าเก่าแก่ที่สุดใน4สะพาน แล้วก็เป็นสะพานที่ใช้ข้ามแกรนด์คาแนลคือเป็นสะพานใหญ่นะเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน ก็เป็นสะพานที่คนชอบมาถ่ายรูปเนาะ แล้วด้านข้างก็จะมีเนี่ยริมน้ำจะมีคนนั่งกินข้าวนั่งชิลกัน อันนั้นรถขยะฮะรถขยะสีเขียวเหมือนบ้านเรา แต่เป็นเรือขยะ พอมาตรงแกรนด์คาแนลก็จะแบบการจราจรพลุกพล่าน ทุกคนใช้เรือหมดนะครับเมืองนี้ และด้วยความที่ว่าต้องเดินทางทางน้ำเป็นหลักใช่ไหมครับหนึ่งในเส้นทางที่ถ้ามาเวนิสเนี่ยยังไงก็ต้องผ่านเลยครับคือแกรนด์คาแนลครับหรือว่าคลองแกรนด์นะครับเป็นเส้นทางสัญจรหลักที่ใหญ่ที่สุดของเมืองนะครับโดยคลองนี้นะครับจะมีสะพานที่ใช้ข้ามคลองอยู่ทั้งหมด4อันด้วยกันนะครับและสะพานที่ใหญ่ที่สุดจากทั้ง4และเก่าแก่ที่สุดของเวนิสด้วยครับก็คือสะพานนี้เลยครับมีชื่อว่าสะพานริอันโตตั้งแต่ในอดีตนะครับบริเวณนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเหมือนศูนย์กลางทางการค้าของชาวเวนิสนะและในตอนแรกครับสะพานไม่ได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับเป็นแค่สะพานโป๊ะธรรมดาเท่านั้นแหละแต่ด้วยความที่คนเนี่ยมันต้องใช้เดินทางสัญจรไปมาตลอดไงก็เลยถูกสร้างขึ้นมาใหม่เรื่อยๆครับจนกลายเป็นสะพานหินที่สวยงามและมีเอกลักษณ์แบบนี้นี่เอง ขึ้นสะพานริอันโตนะครับ คือสะพานบนนี้ก็จะมีร้านขายของด้วย แล้วก็สามารถดูวิวจาก2ฝั่งของแกรนด์คาแนลได้ด้วยนะฮะและแน่นอนครับบนนี้ครับตามสะพานพวกนี้คนเยอะๆอย่างนี้สแกมเมอร์ทั้งหลายนะครับระวังของให้ดีแล้วกันผมบอกทุกคนไว้ก่อนเพราะจุดเป็นจุดที่โซนคนเยอะอันนี้คือวิวจากบนนี้นะครับและตะโกนพร้อมกันว่าวิวสันตอนนี้ข้ามฝั่งมานะครับเป็นถนนช้อปปิ้งแล้วก็คือคนฝั่งนี้จะค่อนข้างเยอะเพราะว่าโซนท่องเที่ยวมันจะอยู่ฝั่งนี้น่าจะเยอะกว่านะข้ามเกาะมานะฮะจุดต่อไปนะฮะที่เราจะไปเขาบอกว่ามันคือพระราชวังคอนเทรินีเดลโบโวโลก็เป็นเหมือนราชวังเก่าของตระกูลที่เขาเรียกว่าเป็นตระกูลยิ่งใหญ่นะฮะอยู่ตรงนี้สถานที่ตรงนี้นะครับเป็นวังเล็กๆครับที่มีชื่อว่า Palazzo Contarini del Bovolo นะครับในอดีตนะครับใช้เป็นที่อยู่ของตระกูล Contarini นะครับซึ่งเป็นตระกูลที่ก่อตั้งเมืองเวนิสขึ้นมาดอทหลายๆคนนะครับก็มาจากตระกูลนี้นะครับเป็นตระกูลชั้นสูงของอิตาลีที่เก่าแก่ที่สุดตระกูลหนึ่งเลยนะซึ่งตัววังเนี่ยนะครับมีจุดเด่นคือบันไดวนที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เลยครับเรียกกันว่า Scala Contarini del Bovolo นะครับเป็นบันไดที่มีกว่า80ขั้นนะครับและมีความสูงอยู่ที่ประมาณ26เมตรนะครับถูกสร้างต่อเติมขึ้นมาจากตัวอาคารและถ้าใครอยากเข้าไปถ่ายรูปนะครับด้านบนนี้เนี่ยนะเราสามารถขึ้นมาชมวิวได้ด้วยนะครับแต่ว่ามีค่าใช้จ่ายนะครับแล้วเขาก็จะเปิดเป็นรอบๆไปด้วยนะเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวเมืองนะครับที่สวยงามดีฮะราคานะครับค่าเข้านะครับขึ้นไปข้างบนเนี่ยราคาคนละ8ยูโรนะครับเรามี4คนก็ประมาณ 1,200 นะเราtwo percent ได้มาแล้วนะครับบัตรหน้าตาแบบนี้ก็สามารถที่จะสแกนขึ้นไปได้ก็คือเป็นบันไดวนนะครับเหมือนแบบหอคอยโบราณสมัยก่อน
วนไปเรื่อยๆวนไปไม่มีที่สิ้นสุดไม่เหนื่อยไม่ไหวยังครับยังไม่ถึงอีก ถึงข้างบนสุดแล้วตะโกนพร้อมกันว่าวิวสันโอเคฮะสรุปแล้วนะครับขึ้นมาวิวถามว่าสวยไหมผมว่ามันเตี้ยไปนิดนึงในความรู้สึกถ้าคนจะขึ้นมาเพื่อถ่ายรูปนะมันเราอยู่ระดับเดียวกับหลังคาส่วนใหญ่อะแต่ก็คือเห็นนะแต่รู้สึกว่าถ้าขึ้นไปสูงกว่านี้อีกก็จะสวยกว่านี้ก็เลยรู้สึกว่าถ้ามาเพื่อถ่ายรูปที่สูงก็โอเคแต่ก็ไม่ได้คุ้มขนาดถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสเรื่องบัดเจ็ตมากก็ขึ้นมาได้แต่ถ้าซีเรียสผมว่าก็ตัดออกไปเพราะว่าไอ้พวกข้อมูลอะไรที่ให้ศึกษามันไม่ค่อยมีเท่าไหร่มันคือบันไดทางขึ้นอย่างเดียวเลยแต่ถามว่าถ้าใครสนใจประวัติศาสตร์สนใจพวกสถาปัตยกรรมเก่าแก่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ดูน่าสนใจไปอีกแบบหนึ่งโอเคไปตอนนี้ฮะเหมือนเริ่มอยู่ในโซนที่เห็นในวิดีโอบ่อยๆแล้วตรงนี้คือกอนโดล่าเยอะมากนะครับทุกคนนะน่าจะมานั่งตรงนี้เนาะตรงนี้ดูคึกคักกว่าอีกร้านนี่ครับRestaurant Bar Piccolo Martini นะครับอร่อยดีนะเมื่อกี้พอกินจริงๆก็ถือว่ารสชาติดีเลยนะครับหมดแล้วมื้อเที่ยงไปต่อเราจะไปจัตุรัสซานมาโคนะครับก็คือเป็นจัตุรัสหลักแหละที่พลุกพล่านที่สุดเพราะว่าตรงติดกับซานมาโคเนี่ยก็เป็นจุดช้อปปิ้งพวกแบรนด์เนมเนี่ยหลุยส์วิตตองดีออนี่ครับมาแล้วครับนี่ไอเทมล่อโจร อย่า โปรดมาปล้นฉัน เดี๋ยวหาถุงหน่อยไงเราไปร้านซูเปอร์มาร์เก็ต นี่ก็ระวังนะทุกคนถ้าใครจะมาช็อปแบรนด์เนมที่อิตาลีโดยเฉพาะในเมืองที่แบบเมืองท่องเที่ยวหลักๆ เช่นแบบมิลานโรมเวนิสอย่างเงี้ยหลายๆคนน่าจะพอรู้บ้างว่าจะมีแบบพวกสแกมเมอร์มีพวกล้วงกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยคือยิ่งเราใส่ของแพงเนี่ยฮะก็จะยิ่งเป็นเป้าสายตาแต่คุณจะใส่ก็ไม่ผิดนะครับก็แค่ต้องระวังแต่ถ้าจะเอาดีที่สุดก็แล้วแต่เอาเซฟก็ไม่ต้องใส่นะเดี๋ยวเนี่ยเบลพาซื้อก็ต้องไปหาถุงมาคุมอีกทีนึงและข้างหน้าเนี่ยแหละครับคือจัตุรัสถ้าในอิตาลีเขาจะใช้คำว่าเพซซ่าก็คือสแควร์อันเดียวกันโอ้แล้วก็จะมองเห็นโบสถ์เซนต์มาโคสวยมากและตะโกนพร้อมกันว่าวิวสันโอ้โหสวยจริงเกินไปหน่อยอะไรครับเนี่ยบ้าบอทุกคนบ้าบอสวยมากสวยจริงโอ้โหผมละอึ้งเลยสวยจริงโอ้แล้วมีคนขึ้นไปบนหอคอยนั้นเต็มเลยอะแต่แน่นอนนะครับว่าเวลาเรามาเที่ยวในเมืองยุโรปเนี่ยครับก็จะต้องมีจัตุรัสประจำอยู่แต่ละเมืองใช่ไหมซึ่งจัตุรัสที่มีชื่อเสียงมากๆของเวนิสคือที่นี่ครับจัตุรัสซานมาโคนะครับสร้างขึ้นมาตั้งแต่ศตวรรษที่9นะครับถือว่าเป็นจัตุรัสที่ใหญ่ที่สุดของเวนิสแล้วนะถูกใช้เป็นเหมือนศูนย์กลางทางการเมืองนะครับศาสนาและสังคมมาตั้งแต่สมัยสาธารณรัฐเวนิสเลยซึ่งเขาบอกว่าจุดที่ต่ำที่สุดของเวนิสก็คือที่นี่เนี่ยแหละฮะตอนสร้างนะครับใช้ไม้กว่า 100,000 อันรองรับนะครับและสูงจากระดับน้ำทะเลเพียง90เซนติเมตรเท่านั้นเองนะที่นี่ก็เลยมักจะเป็นบริเวณแรกๆนะครับที่เปียกอยู่เสมอครับซึ่งน้ำมันก็จะขึ้นมาตามรูระบายน้ำเนาะและในส่วนของสถานที่สำคัญนะครับที่ตั้งอยู่ในจัตุรัสเนี่ยนะก็ถูกอนุรักษ์เอาไว้อย่างดีเลยนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันโอ้ตรงนี้ของจริงสวยแบบสมคำล่ำลือฮะคือรอบๆเนี่ยครับก็จะเป็นตึกใช่ไหมที่เขาจะมีพวกร้านค้าร้านแบรนด์เนมอะไรต่างๆมีร้านอาหารเขานี่
เล่นวงสดนะเป็นโนไวโอลินแล้วก็ข้างหน้าเป็นหอคอยนะครับแล้วก็อันนั้นคือบาซิลิก้าเซนต์มาโคสวยมากคือมองไกลๆยังแบบอึ้งอยู่เลยว่าแบบโอ้โหอะไรขนาดนั้นเนี่ย ในช่วงยุคแรกๆของเมืองเวนิสเนี่ยนะครับที่นี่ไม่มีโบสถ์เป็นของตัวเองนะครับถ้าจะทำพิธีทางศาสนาอะไรแต่ละครั้งเนี่ยนะครับก็ต้องไปเชิญพวกบาทหลวงครับจากฝั่งแผ่นดินใหญ่เนี่ยมาทำพิธีให้แล้วก็ทางคริสตจักรเนี่ยนะครับก็ไม่ยอมให้มีสักทีครับแต่ที่พีคคืออะไรรู้ไหมครับชาวเวนิสครับเขาแก้ปัญหายังไงรู้ไหมคือมีพ่อค้าชาวเวนิสเนี่ยครับได้ล่องเรือไปที่ประเทศอียิปต์ครับแล้วก็ได้ไปขโมยร่างหรือว่าพระธาตุของนักบุญคนหนึ่งมาจากเมืองอเล็กซานเดรียครับชื่อว่ามาระโกซึ่งเขาเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในคนที่บันทึกประวัติของพระเยซูครับซึ่งไปขโมยมาได้ยังไงไม่รู้เหมือนกันนะแต่พอขโมยกลับมาได้แล้วเนี่ยนะครับทางเวนิสเนี่ยก็ไปบอกกับคริสตจักรครับว่าเรามีเหตุผลที่จะต้องมีโบสถ์ได้แล้วเพราะว่าเรามีร่างของนักบุญคนสำคัญคนนี้อยู่ครับซึ่งทางคริสตจักรนะครับเห็นแบบนี้ก็ต้องยอมสิครับทำให้เกิดเป็นมหาวิหารประจำเมืองแห่งนี้ที่ทุกคนเห็นกันอยู่นั่นเองนะและปัจจุบันครับด้านในก็ยังคงเก็บรักษาร่างของนักบุญเอาไว้อยู่ด้วย เดี๋ยวเนี่ยจะเข้าไปในโบสถ์ครับต้องมีตั๋วซึ่งปกติก็ซื้อหน้างานได้แต่ว่าวันนี้เขาบอกโซลเอาท์ไปแล้วก็คือโซลเอาท์คือหมดนะ และติดกันกับมหาวิหารนะครับก็จะเป็นวังที่เคยเป็นที่อยู่ของดอทนะครับหรือว่าผู้ปกครองเวนิสในสมัยที่ยังเป็นสาธารณรัฐนะครับมีชื่อว่า Palazzo Ducale นะครับหรือพระราชวังแห่งดอทสร้างขึ้นมาครั้งแรกครับตอนนู้นเลยครับศตวรรษที่9นะคืออยู่มาตั้งแต่ดอทคนแรกของเมืองนี้เนี่ยแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่อีกครั้งครับในช่วงศตวรรษที่14ก็เป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมนะครับกอธิกสไตล์เวนิสปัจจุบันครับเปลี่ยนให้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งหนึ่งในจุดที่มีชื่อเสียงที่สุดของวังนี้ครับจะมีชื่อว่า Bridge of Sighs นะครับหรือว่าสะพานถอนหายใจเป็นสะพานที่เชื่อมต่อจากตัววังไปยังคุกที่ใช้คุมขังนักโทษนั่นเองนะชื่อสะพานก็เลยกลายเป็นเหมือนกับการเปรียบเปรยถึงเหล่านักโทษที่ต้องเดินทางข้ามสะพานนี้ไปแล้วก็ได้แต่ถอนหายใจก่อนจะต้องเดินเข้าไปในคุกนั่นเองครับหอคอยนี้นะครับถ้าคุณจะขึ้นก็ต้องจองมาเหมือนกันนะครับแล้ววันนี้คนเยอะมากจนงงอันนี้ก็ที่บอกนะครับราชวังก็เข้าไม่ได้เหมือนกันนะเพราะว่าบัตรทุกที่ตอนนี้โซลเอาท์หมดต้องจองมาล่วงหน้านะครับเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าต้องจองล่วงหน้าเท่านั้นเราประมาทเองเพราะเราคิดว่าวันนี้คือวันใช่ไหมวันนี้วันอะไรอ๋อวันนี้วันศุกร์ก็ไม่แน่นะคนอาจจะหยุดตั้งแต่วันศุกร์อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่เหลือที่ฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะแวะบนเกาะหลักเนี่ยอีก2ที่แล้วเราจะนั่งเรือเมย์นะครับบัสวอเตอร์บัสเนี่ยไปที่เกาะบูราโนซึ่งบูราโนอยู่ห่างจากนี้นั่งไปประมาณ45นาทีแต่จะเป็นเกาะที่แบบบ้านทุกหลังเป็นสีหมดเลยไปและข้างหน้าของผมนะครับนี่คืออนุสาวรีย์ของวิกเตอร์เอ็มมานูเอลที่2ถามว่าเขาเป็นใครนั้นไปหาข้อมูลมาให้สั้นอนุสาวรีย์นี้นะครับมีชื่อว่าพระเจ้าวิกตอริโอเอมานูเอเล่ที่2เขาเป็นคนรวบรวมแคว้นต่างๆเข้าด้วยกันจนกลายเป็นอิตาลีได้สำเร็จครับเรียกเหตุการณ์นี้ว่า Risorgimento นะครับหรือว่าการรวมชาติอิตาลีซึ่งในปี 1861 นะครับเขาได้รับสถาปนาเป็นกษัตริย์องค์แรกของอิตาลีด้วยนะและท่านมีฉายาด้วยนะครับเรียกกันว่าเรกาลันโตโมหรือว่ากษัตริย์สุภาพบุรุษนะครับซึ่งก็มาจากสไตล์การปกครองของเขาครับที่สนับสนุนระบอบรัฐธรรมนูญและการปกครองแบบเสรีนิยมนะครับทำให้อิตาลีครับได้เริ่มต้นเข้าสู่ยุคใหม่อย่างเป็นทางการนั่นเองนะครับไอ้หนูนี่อยากกินน้ำนะครับมาดูครับน้ำนี่คือเลดบูพายแอปเปิลนี่ไปกันใหญ่แล้วเป็นไงหรอหั่นแบบสดๆแล้วก็แบบเอามาให้กินเลยมาโคเพสเขาเรียกว่าอะไรมาโคเพสสกัดเย็นมันเลยแบบอร่อยหอมมากหวานด้วยงั้นไม่เชื่อลองชิมก็อร่อยแต่ว่ารสชาติมันดูแบบอะไรก็เลดบูไงอร่อยเราจะเข้าโบสถ์ตรงหน้าเราเนี่ยครับแ
แต่ขอกินน้ำหมดก่อนคือโบสถ์เนี้ยที่เราจะมาเพราะว่าจริงๆเขาบอกว่าช่วงน้ำที่น้ำขึ้นสูงเนี่ยชั้นใต้ดินของโบสถ์จะน้ำท่วมนะครับแต่ว่าตอนนี้คิดว่าไม่น่าท่วมนะเพราะว่าน้ำไม่ได้ขึ้นสูง และใกล้ๆกับจัตุรัสซานมาโคนครับจะมีโบสถ์ซานซักคาเรียนะครับก็เป็นโบสถ์คาทอลิกที่มีสถาปัตยกรรมผสมผสานกันระหว่างกอธิกกับเรเนซองส์นะครับเพราะว่าสร้างในช่วงศตวรรษที่ 15 เป็นยุคเปลี่ยนผ่านพอดีเลยนะซึ่งจุดที่ทำให้คนเดินทางมาที่โบสถ์แห่งนี้เนี่ยนะครับเพราะว่าชั้นใต้ดินของโบสถ์ครับด้านในนี้ใช้เป็นสถานที่ฝังร่างของเหล่าดอสในเวนิสครับซึ่งเขาบอกว่าน่าจะมีมาตั้งแต่ก่อนจะมีโบสถ์หลังปัจจุบันนี้อีกนะซึ่งอย่างที่เราเห็นนะครับว่ามันมีน้ำท่วมอยู่ข้างล่างนะครับทำให้เราเห็นเลยนะครับว่าเวนิสเนี่ยกำลังจะค่อยๆจมลงไปในน้ำอย่างชัดเจนที่นี่ก็เลยกลายเป็นโบสถ์ที่มีชั้นใต้ดินที่มีน้ำท่วมครับเข้ามาด้านในครับที่บอกว่าจะไปชั้นล่างที่น้ำท่วมแต่ไม่รู้ตอนนี้ท่วมมั้ยนะต้องจ่ายเงินค่าเข้า 3.5 ยูโรนะครับแต่ว่าได้เข้ามาด้านในโบสถ์ซึ่งเป็นแบบว้าวถ้ากลางคืนก็คือโลเคชั่นถ่ายหนังทีทางลงข้างล่างอยู่นี่มีน้ำท่วมจริงด้วยมันผุดขึ้นมาแบบน้ำผุดขึ้นมาในรูจริงๆก็ดูหลอกเหมือนกันนะเป็นโบสถ์ที่ชั้นใต้ดินนะครับน้ำท่วมเขาก็เลยทางเดินเนี่ยเอาไว้ให้เห็นเลยเป็นทางเดินให้เราเดินได้ไม่เปียกแต่คือน้ำมันผุดขึ้นมาถ้าช่วงบางช่วงเขาบอกว่าท่วมเยอะกว่านี้ก็มีเจ๋งมากออกมาแล้วนะฮะก็ถ้าใครสนใจสถานที่ที่มันมีความแปลกๆไม่เหมือนใครครับนี่คือโบสถ์ที่มีน้ำท่วมอยู่ใต้ดินนะครับก็มาได้ฮะตรงนี้น่าสนใจเนาะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปยังท่าเรือนะครับอาจจะแวะมันจะมีห้องสมุดก็เดี๋ยวแวะตรงนั้นแล้วก็จะไปที่ท่าเรือหมายเลข 1เพื่อที่จะไปขึ้นเรือเมนะครับแล้วเรือเมเนี่ยก็จะพาเราไปที่เกาะบูราโนนะครับจริงๆเราจะเหมาแท็กซี่ไปก็ได้ก็จะเร็วกว่าแต่ว่ามันก็จะราคาแบบโหดมากแท็กซี่อ่ะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยๆไปดีกว่าค่าเข้าห้องน้ำที่นี่นะครับสาธารณะ 1.5 ยูโรนะครับตีเป็นเงินไทยแบบคร่าวๆคือประมาณ60 บาททุกคน โหดแท้ห้องน้ำ ที่นี่คือร้านหนังสือที่ดูแปลกตามากนะครับสำหรับผมครับที่นี่มีชื่อว่า Rigberia Aqua Alta นะครับเป็นร้านที่เปิดมาตั้งแต่ปี 2002 นะครับขายพวกหนังสือมือสองหนังสือแร่หายากอย่างนี้ครับแล้วก็เป็นร้านหนังสือที่คนมาเยอะมากนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าโลเคชั่นของร้านเนี่ยครับมักจะมีน้ำท่วมบ่อยๆนะครับดูไม่ได้เป็นจุดที่เหมาะกับการจะขายหนังสือเลยครับวิธีแก้ปัญหาของเขาก็เลยเอาหนังสือครับไปไว้ในเรือกับถังไม้เพื่อกันจมน้ำครับกลายเป็นเหมือนเอกลักษณ์ของร้านไปแล้วก็กลายเป็นชื่ออีกความหมายหนึ่งคือร้านหนังสือแห่งน้ำสูงนะครับและก็เป็นจุดที่คนมาถ่ายรูปเยอะมากโอเคฮะเมื่อกี้ก็คือห้องสมุดน้ำท่วมครับไม่ได้ถ่ายนะคือแถวยาวมากแต่ว่าเราแค่ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูคือมันแบบเขาให้ถ่ายฟรีครับเป็นร้านหนังสือที่ให้เข้าไปถ่ายฟรีแล้วพอถ่ายฟรีปุ๊บโอ้โหคนเข้ามาในร้านเขาก็ซื้อหนังสือเยอะนะแบบขายดีคนต่อคิวจ่ายเงินเยอะมากเราเลยไม่ได้ถ่ายโอเคเราจะไปตอนนี้บ่าย 2:30ครับเราจะไปที่ท่าเรือแล้วคิดว่าอย่างเลทอ่ะได้ออกบ่าย 3จะถึงที่นู่นไม่เกิน4 โมง5 6 7ตีว่าอยู่3 ชั่วโมงไปเลย7กลับปุ๊บถึง2 ทุ่มพอดีกินข้าวเย็นก็ได้นี่หว่าไป
ด้านหลังผมนี่เป็นโรงพยาบาลนะครับอันนี้ก็คือเรือพยาบาล Ambulanza นะนี่ฮะดูดีขวามือคือโรงพยาบาลนะครับแต่ว่าไม่ใช่ทางเข้าปกตินะอันนี้คือทางเข้าอะไรไม่รู้บ่อยไปเข้าข้างหน้าเกาะตรงข้ามที่ทุกคนเห็นนะครับถ้าผมเข้าใจถูกต้องนี่คือสุสานนะครับคือเปิดดูใน Google Map เมื่อกี้มันเขียนเลยว่าเป็นทูมก็คือนั่นคือเกาะที่เป็นไว้ฝังศพโดยเฉพาะโห สิ่งที่น่าสนใจกับเมืองเวนิสยังไม่หมดนะครับมีอีกเรื่องที่น่าสงสัยก็คือเวลาคนเวนิสเขาเสียชีวิตเนี่ยครับเขาเอาร่างไปฝังกันที่ไหนใช่ไหมทั้งที่มันไม่น่าจะมีที่ฝังได้ใช่ไหมล่ะคือเมื่อก่อนเนี่ยครับเขาจะฝังอยู่ในห้องใต้ดินใต้โบสถ์กันแต่ณปัจจุบันนะครับเขามีเกาะที่ใช้เป็นสุสานโดยเฉพาะเลยนะครับเป็นเกาะเล็กๆครับที่อยู่ทางตอนเหนือของเวนิสครับมีชื่อเกาะว่าซานมิเชลเป็นเหมือนสุสานหลักของเมืองมาตั้งแต่ปี 1807 แล้วนะครับมีบุคคลที่มีชื่อเสียงมากมายของอิตาลีฝังอยู่ที่นี่นะซึ่งเขาก็จะแยกเป็นคาทอลิกโปรเตสแตนต์แล้วก็อีสเทิร์นออร์โธดอกซ์เอาไว้ชัดเจนนะและชื่อซานมิเชลเนี่ยครับมาจากชื่อโบสถ์ที่ตั้งอยู่บนเกาะนั้นนั่นเองซึ่งถ้าใครไปเวนิสนะครับระหว่างนั่งเรือไปที่บูราโนเนี่ยนะครับก็จะผ่านเกาะนี้ด้วยนะจะเห็นแบบอยู่ไกลๆเกาะอะไรนะนั่นคือสุสานครับโอเคเราต้องซื้อตั๋วนะครับถ้าเป็นเที่ยวเดียวนะครับ 9.5 ยูโรแต่ถ้าเป็นวันหนึ่ง25แต่ถ้าเราขึ้นแค่2เที่ยวไปกลับเนี่ยมันจะคนละ18ซึ่งถ้าไปกลับอย่างเดียวก็ไม่ต้องซื้อทั้งวันเพราะว่ามันเปลืองอันนี้คือตั๋วเที่ยวเดียวนะครับแล้วเดี๋ยวขากลับเราซื้ออีกรอบหนึ่งก็จะประมาณตกคนละ9.5 บวก 9.5 ก็ได้ประมาณ19แต่ถ้าซื้อแบบวันเดย์คือ25เรากะว่านั่งกลับมาลงนี่เราจะเดินกลับอยู่แล้วเราจะแวะนู่นแวะนี่เพราะนั้นเลยไม่มีความจำเป็นต้องซื้อวันเดย์ครับวันเดย์เนี่ยคือถ้าขึ้นมากกว่า2เที่ยวจะคุ้มก็คือขึ้น3เที่ยวง่ายๆแต่ถ้าขึ้นแค่ไปกลับซื้อแยกน่าจะถูกกว่าตามนั้นครับเราต้องขึ้นเบอร์12นะครับเพื่อไปเกาะบูราโนซึ่งทุกๆ20นาทีจะมาตอนนี้เหลือ5นาทีเรือจะมาแล้วเราก็เลยต้องรีบวิ่งไปเรียบร้อยนั่ง45นาทีนะครับเพราะฉะนั้นควรจะมีที่นั่งเป็นของตัวเองเก่งมากทันเวลาอีก3นาทีออกถือว่ามีฝีมือในการเดินอย่างยอดเยี่ยมร้องฮูเร่พร้อมกันฮูเร่เขาไม่ได้วิ่งมั่วซั่วนะเรือประจำทางเขาทำช่องสำหรับวิ่งก็คือเนี่ยมันจะเป็นตอไม้ตอไม้เหมือนอารมณ์แบบเป็นหลักกิโลแล้วก็แบบเป็นช่องเหมือนเป็นเล่นถนนแล้วก็เชื่อมแต่ละเกาะเขาทำไว้อย่างนี้เลยเห็นปะโหเชื่อมยาวไปจนถึงนู่นเลยคือมีป้ายจราจรเสร็จสับครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะขึ้นแมปให้ทุกคนดูนะครับว่าระยะทางจากเกาะเวนิสเนี่ยเกาะหลักเนี่ยไปบูราโนเนี่ยมันไม่ใกล้นะมันไกลพอสมควรนะครับแต่ว่าทุกคนเห็นไหมว่าเนี่ยในแมปที่มันกำลังวิ่งอยู่ครับเราคิดว่าเขาก็จะขับตามเส้นเรือปกติใช่ไหมไม่ฮะเขาตีเป็นช่องเอาไว้สำหรับวิ่งโดยเฉพาะว่าเป็นเขตเรือวิ่งอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเนี่ยครับเวลามาเที่ยวเมืองเวนิสเนี่ยนะครับก็จะมีเกาะต่างๆอยู่รอบๆเต็มไปหมดเลยนะหลายเกาะเลยนะครับเช่นเกาะมัสซอโบนะครับเกาะมูราโนเกาะบูราโนแต่มีอยู่เกาะหนึ่งที่น่าสนใจครับแต่เราไปไม่ได้นะครับพอหาข้อมูลครับก็เลยรู้ครับว่าเขายังไม่ให้เข้าไปครับที่นี่ถูกเรียกว่าเป็นเกาะผีสิงนะครับมีชื่อว่าเกาะโพเวเกลียนะครับเริ่มต้นมาตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่18นะครับที่นี่เคยถูกใช้เป็นด่านกักกันกาฬโรคครับมีคนป่วยจากโรคนี้ตายอยู่บนเกาะเป็นจำนวนมากเขาเลยบอกว่ามีเยอะเป็นแสนๆคนเลยนะและพื้นดินทุกส่วนบนเกาะนี้ก็เต็มไปด้วยร่างไร้วิญญาณที่ถูกฝังเอาไว้ครับน่าสนใจมากจริงๆนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับว่ามันเข้าไม่ได้ครับผมก็เลยเลือกไปอีกเกาะหนึ่งแทนที่มีชื่อว่าเกาะบูราโนครับเดี๋ยวไปดูกัน
เกาะนี้ครับไม่ไกลจากเวนิสนะครับเป็นหมู่บ้านชาวประมงที่มีสีสันสดใสมากๆนะครับชื่อว่าบูราโนครับมาจากภาษาท้องถิ่นที่มีชื่อว่าพอร์ตาโปเรียนานะครับมีความหมายว่าประตูเมืองด้านเหนือที่นี่มีชื่อเรียกเล่นๆด้วยนะครับว่าเวนิสจิ๋วครับเพราะบรรยากาศจะคล้ายๆกันนะครับแต่มีสเกลที่เล็กกว่ามีคนอยู่บนเกาะประมาณเกือบ 3,000 คนครับแต่จุดที่แตกต่างจากเวนิสเลยครับคือสีสันของบ้านเรือนที่นี่ครับจะถูกทาเป็นสีต่างๆแตกต่างกันไปจนกลายเป็นเอกลักษณ์ของเกาะซึ่งเขาเนี่ยก็มีเรื่องเล่าด้วยนะครับว่าเขาเลือกทาสีบ้านแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าชาวประมงที่ออกเรือไปเนี่ยครับจะได้เห็นบ้านตัวเองในระยะไกลนั่นเองนะถึงแล้วนะฮะบรรยากาศดีมากแล้วแบบบ้านทุกหลังเป็นสีหมดเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกลับเอาไว้ก่อนว่าขากลับเนี่ยจะได้ไม่ต้องรีบก็คือบัตรเราซื้อขากลับไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเคาน์เตอร์เขาจะปิดตอน 6 โมงเย็นนี่ก็เลยซื้อเก็บไว้ก่อนเผื่อเรากลับหลัง 6 โมงเพราะว่าเรือมันยังมีเรื่อยๆนะฮะสวนสาธารณะที่แบบสงบจิตสงบใจมากก็เดี๋ยวเราเดินลงไปเรื่อยๆนะฮะอย่างที่บอกไปว่าบูราโนเนี่ยเป็นเมืองที่แบบบ้านทุกหลังเขาจะทาสี สดใสจัดจ้าน ใช่แบบสีแบบแล้วก็เขาบอกว่าเหมือนมันมีกฎหมายนะว่าถ้าเราจะเปลี่ยนสีหรืออะไรเนี่ยต้องร้องขอต้องแจ้งก่อนว่าแบบจะเป็นสีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนบังคับเลยว่าบ้านทุกหลังมันต้องมีสีสันอะไรเงี้ยเป็นของตัวเองแต่เดี๋ยวเราจะเดินไปจนถึงจตุรัสกันตรงนี้เขาเรียกว่าทรีคอนตินะครับเป็นเหมือนกับว่าสะพานที่เชื่อม3 เกาะเข้าด้วยกันแล้วดูฝั่งตรงข้ามเขาอุ้ยสีน่ารักมากเห็นไหมคือเมืองเขาแบบมีสีสันทุกที่เลยอะเนี่ยครับคือสะพานนี้มันเชื่อม3 เกาะเนี่ยก็คือมีเกาะหมายเลข1 2แล้วก็3ที่ผมยืนก็คือเป็นสะพานแบบ3 แฉกก็เลยเรียกว่าทริปอนติเนี่ยคือเนี่ยเขาก็มีการตากผ้าอิตาลีต้องตากผ้านะสไตล์อิตาลีอุ้ยบ้านตรงนี้สวยมากเลยคือชอบตรงที่มันเหมือนกันเป๊ะแล้วก็คนละสีคือพอมองไปแล้วแบบน่ารักมากเลยเป็นเมืองที่แบบสีเยอะจัดอ่ะโอเคผมว่าเมืองเนี้ยอยากถ่ายรูปถ่ายเลยครับไม่ต้องแย่งกันเพราะว่ามีบ้านสีอยู่ทุกที่อยากถ่ายสีตรงไหนก็ถ่ายนะไม่ต้องไปแย่งกับคนอื่นนะฮะจุดเที่ยวก็คือทุกจุดเพราะบ้านทุกหลังได้ถูกทำให้มีสีไว้หมดแล้วนะครับทุกคนสบายใจได้และนี่ฮะหอเอ็นไม่ได้มีแค่หอเอ็นพิซซ่าครับแต่หอนี้ก็เอ็นเช่นกันครับทุกคนอันนี้ก็เป็นหอคอยอันหนึ่งครับที่เอ็นเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันและอีกจุดเด่นหนึ่งของเกาะนี้นะครับคือหอระฆังเอียงของโบสถ์ซานมาติโนเวสโคโวนะครับเป็นสิ่งก่อสร้างที่สูงที่สุดของเกาะนี้นะครับมีความสูงอยู่ที่53 เมตรไม่ว่าเราจะมองจากมุมไหนของเกาะก็สามารถมองเห็นหอระฆังนี้ได้นะครับถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่17แล้วนะครับมีสถาปัตยกรรมแบบเรเนซองส์แล้วก็นีโอคลาสสิกทุกคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมมันถึงเอียงที่มันเอียงเนี่ยนะครับเพราะว่าเกิดจากการซุดตัวของดินครับแล้วก็ตอนสร้างเนี่ยครับเหมือนเขาจะคำนวณน้ำหนักพลาดนะฮะก็เลยเอียงซึ่งเขาเนี่ยก็มีการบูรณะอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ก็ดูหวาดเสียวดูไม่ใช่เล่นโอเคเดี๋ยวข้างหน้าที่เราจะไปนะครับนี่คือจัตุรัสที่ชื่อว่าดันซาเรกาลุปปีก็เป็นเขาบอกเป็นจัตุรัสแห่งเดียวบนเกาะบูราโนนี่ให้ดูไอตัวที่แบบไว้กั้นหน้าต่างเขาอะเห็นป่ะเขาทำเป็นมันเป็นหน้าคนมันเป็นหัวคนมีดีเทลทุกอันเลย
โอเคครับนี่คือจัตุรัสกลางเมืองแล้วนะฮะใหญ่แล้วก็มีของขายเยอะแล้วที่ดังบนเกาะเนี่ยที่ทุกคนสังเกตจริงเนี่ยจะเห็นเสื้อผ้าไหมฮะเสื้อผ้าลายลูกไม้เนี่ยบนเกาะนี้นะครับดังเรื่องการทำลูกไม้มากๆเห็นไหมครับผ้าที่เขาถักทั้งหมดเนี่ยก็ดังถึงขนาดที่ว่าเขามีมิวเซียมเลยนะครับมีมูซิโอเดลเมอร์เลตโตหรือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ลูกไม้แต่เดี๋ยวจริงๆมันจะปิดแล้วคนมาเนี่ยก็ชอบมาซื้อพวกชุดพวกเสื้อผ้าที่เป็นแบบลายลูกไม้กันและนอกจากจะเป็นหมู่บ้านชาวประมงแล้วเนี่ยนะครับที่นี่ยังมีชื่อเสียงเกี่ยวกับการช่างทำลูกไม้ด้วยนะครับอย่างพิพิธภัณฑ์ลูกไม้แห่งนี้ครับอยู่ในพระราชวังเก่าแก่นะครับเมื่อก่อนเคยเป็นเหมือนกับโรงเรียนสอนทำลูกไม้ที่มีชื่อเสียงในช่วงปี 1872 ถึง 1970 ซึ่งทุกคนรู้ไหมครับว่าการทำลูกไม้ในสมัยก่อนเนี่ยนะครับยากมากนะฮะเพราะว่าเป็นลูกไม้ทำมือครับต้องฝึกฝนใช้ทักษะค่อนข้างสูงมีวิธีการหลายแบบนะครับแต่เทคนิคหนึ่งครับที่ค่อนข้างเป็นที่นิยมในยุโรปเลยครับก็คือ Bobbin Leg นะครับเป็นวิธีการที่มีต้นกำเนิดมาจากอิตาลีนี่แหละครับโดยหลักๆเลยครับจะทำคล้ายๆกับการถักเปียนั่นแหละใช้เข็มกับได้เนี่ยถักไปเรื่อยๆซึ่งงานลูกไม้ที่ได้ครับก็จะมีความประณีตมากกว่าจะได้เดรสมาแต่ละชุดเนี่ยครับบอกเลยนะไม่ง่ายนะซึ่งในพิพิธภัณฑ์นี้ครับก็ยังมีการจัดแสดงให้เราสามารถเข้าไปชมกันได้ด้วยครับก็ถ้าใครมาเที่ยวสนใจก็เข้าไปได้แต่มันปิด 5 โมงเย็นนะครับซึ่งตอนนี้ 4 โมงครึ่งแล้วเราเลยเลือกไม่เข้าแล้วกันมาถ่ายให้ดูแล้วทุกร้านก็จะมีเสื้อผ้าที่เป็นแบบลายลูกไม้แบบเยอะๆอยู่เต็มไปหม เนี่ ด ยหมวกไม่ใช่หมวกร่มยังเป็นลายลูกไม้เลย ใช่ร่มลายลูกเนี่ยร่มก็ลายลูกไม้ และที่เกาะบูราโนเนี่ยนะครับยังเป็นบ้านเกิดของนักแต่งเพลงคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงในช่วงศตวรรษที่ 18 ด้วยครับเขามีชื่อว่าบาลดัสซาเรกาลุปปีนะครับได้รับฉายาว่าเป็นบิดาแห่งโคมิกโอเปร่านะครับโดยโคมิกโอเปร่าเนี่ยนะครับเป็นโอเปร่าประเภทหนึ่งครับที่มีเนื้อเรื่องสนุกสนานและตลกล้อเลียนซึ่งบนเกาะนี้เนี่ยนะครับรูปปั้นของเขาเนี่ยสร้างเอาไว้อยู่ด้วยครับตั้งอยู่ที่จัตุรัสบันดัสซาเรกาลุปปีนะครับก็เป็นอีกหนึ่งจัตุรัสชื่อดังของเกาะนะครับรอบๆเนี่ยก็เต็มไปด้วยร้านค้าต่างๆแล้วก็จะเห็นพวกบ้านหลากสีสันเนี่ยอยู่เต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปโบสถ์เอียงนะครับจากฝั่งน้ำฝั่งนี้เพราะว่ามันจะเห็นแต่ตอนนี้เหมือนจะย้อนแสงเลยแต่ไม่เป็นไรลองเดินไปก่อนเผื่อได้รูปสวยเนี่ยมันต้องถ่ายย้อนกลับไปตรงมันต้องเดินไปไกลนิดนึงโอเคครับเราเดินมาด้านข้างครับแล้วมันจะมีสะพานใช่ไหมและสะพานนี้ก็จะมองกลับไปแต่ตอนนี้ย้อนแสงพอดีแต่ไม่เป็นไรผมคิดว่าสวยอะและพร้อมกันว่าวิวโบสถ์เอนและนกโฉบอะไรกันเนี่ยรูปที่ได้นะครับไม่ได้อย่างที่คิดเพราะว่ามันย้อนแสงพอดีแต่ก็พอถูไถนะอันนี้นะครับเบปปี้เฮาส์ก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่สวยงามมีการเพ้นท์โอเคครับเดี๋ยวขึ้นเรือกับเกาะเวนิสอยากไปกินไอติมแล้วอ่ะกลับมาแล้วนะครับเรียบร้อยครับตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงเย็น 45 นาทีก็เดี๋ยวจะแวะกินไอติมเจลาโต้ที่เบลอยากกินแล้วก็เราจะไปกินข้าวเย็นก็เป็นการเสร็จสมบูรณ์นะแล้วค่อยกลับโรงแรมอาวานี่ของเราอันนี้มาตามรอยเลยนะลาลิซ่าเอ็มหรอนี่ให้ดูเขามากินก็เลยมาตามแต่คนละสาขาไม่แต่มันอยู่ใกล้กันไม่เป็นไรเหมือนกันแหละรสอะไรครับผู้โยเกิร์ตกับชีสเค้กค่ะขายให้หน่อยตรงไหนย้อนไหมไม่ย้อนข้างล่างเป็นโยเกิร์ต
มแบบบลูเบอร์รี่นิดนึงเขาราดบลูเบอร์รี่ข้างล่างโยเกิร์ตแพชชั่นฟรุตข้างบนเป็นชีสเค้ก อร่อยตอนนี้เหมือนน้ำมันขึ้นใช่ไหมดูสิมันจะไอ้นี่อยู่แล้วอะมันปริ่มแล้วอะผมเชื่อว่าบางคนน่าจะเคยเห็นแบบในข่าวอย่างเงี้ยเพราะว่าบางช่วงเนี่ยเวนิสก็น้ำท่วมจริงๆนะครับก็คือท่วมขึ้นมาบนพื้นข้างบนเลยคนก็จะแบบเดินย่ำน้ำกันใส่รองเท้าบูทอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เราไม่ได้เจออย่างนั้นตอนนี้เราอากาศดีมาก โชคดีอากาศเย็นมาก18เหมือนมาถูกช่วงอะก็ยังไม่ได้บอกนะว่ามาเดือนอะไรมาเดือนมิถุนาครับ จูน มิถุนา ประมาณวันที่ อากาศก็คือเย็นกำลังดีตอนเช้าจะ10กว่าตอนกลางวันจะประมาณ25 26ตอนนี้22นะครับแต่แดดแรงนะแล้วเมื่อกี้โต๊ะข้างๆมีนกนะนกตัวใหญ่อะ นกสารเลวที่เราชอบเรียกกันอะมันบินลงมากลางโต๊ะเลยปะแล้วมันก็จิกอะมันก็กินอาหาร ยังไม่ถึงปะ ต่อยังไม่ได้ติดไล่ก่อนแต่ว่ามันแบบต่อหน้าต่อตา มันแบบมันเหิมเกิมอะทุกคนนึกภาพว่าแบบเรานั่งอยู่บนโต๊ะอย่างเงี้ยอยู่บนโต๊ะอะแล้วไอ้นกตัวใหญ่มันบินลงมาตรงหน้าแล้วจะแย่งอาหารเรากินอะมันเหิมเกิมอะทุกคนเรียบร้อยนะฮะกินอิ่มสรุปว่าอร่อยดีบรรยากาศดีด้วยนะครับอยู่ใกล้โรงแรมเราก็กลับมาแล้วนะครับอาวานิริโอโนโวเวนิสโฮเทลก็เดี๋ยววันนี้จะรีบเข้านอนไปกันเถอะโอเคครับตอนนี้เรากำลังจะเดินทางออกจากเวนิสแล้วนะฮะก็ต้องบอกก่อนว่าเวนิสเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเมืองหนึ่งที่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมาเที่ยวอิตาลีควรจะมาสัก1 ครั้งนะครับในชีวิตเพราะแบบมันสวยมากนะจริงๆแล้วอะแล้วก็มันเป็นความมหัศจรรย์เนาะเพราะเราจะได้เห็นว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงสร้างเมืองอยู่กลางน้ำการเดินทางด้วยเรือต่างๆนานาครับที่สำคัญจริงๆมันยังมีเกาะอื่นๆอีกเต็มไปหมดเลยนะเห็นคนเขาไปเที่ยวกันนะแต่เนื่องจากเวลาเรามีแค่3 วัน 2 คืนนะครับที่นี่เราก็เลยได้เที่ยวประมาณนี้นะก็ต้องบอกเลยว่าถ้าใครมาเที่ยวเวนิสเนี่ยแล้วอยากนอนแบบบนเกาะเวนิสเลยเนี่ยก็มานอนนี่ได้นะครับที่อาวานีนะครับอาวานีของเวนิสเนี่ยก็จะเป็นอยู่บริเวณใกล้ๆกับท่ารถบัสเลยใกล้กับสถานีรถไฟเพราะฉะนั้นเดินไม่ไกลนะแล้วก็สามารถเดินไปเที่ยวต่อได้ด้วยนะครับจริงๆแล้วถ้าใครอยากไปไกลกว่านั้นก็จะมีแบบว่าพวก water bus มีwater taxi อะไรต่างๆนานาให้เราได้ไปนะก็มานอนได้ครับสบายมากเป็นโรงแรมที่ถือว่าอยู่ใกล้กับทุกอย่างนะครับแล้วก็นอนสบายจริงๆนะสุดท้ายนี้นะครับใครมาเที่ยวเวนิสแบบผมนะครับหรือว่ากำลังมีแพลนจะเดินทางไปต่างประเทศนะฮะก็ลองเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของ Qatar Airways ได้เลยนะครับครอบคลุมทุกเวลาเดินทางนะครับจากประเทศไทยเนี่ยมีถึง9 ไฟลท์ต่อวันนะครับมีเส้นทางให้เลือกมากกว่า170เส้นทางตลอดการเดินทางคือแบบต้องบอกว่าประทับใจมากนะครับทั้งเครื่องบินใหม่ที่นั่งกว้างนะครับอาหารก็อร่อยนะครับที่สำคัญใครบินบิสเนสเนี่ยมีเล้าด้วยนะเรื่องที่ผมชอบสุดคือเวลาเราไปต่อเครื่องที่โดฮาเนี่ยตอนนี้สนามบินโดฮาสวยมากนะครับที่สนามบินเนี่ยก็คือแบบโอ้โหแบบมีอะไรให้ถ่ายรูปมีที่ให้ช้อปปิ้งมีเล้าให้นั่งมีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดนะครับก็ใครสนใจครับก็มาได้นะเพราะเขามีเล้าทั้งสุวรรณภูมิแล้วก็ที่โดฮาด้วยนะโอเคบริการยอดเยี่ยมนะครับสมแล้วครับที่ได้รางวัลระดับโลกมาตลอดหลายๆปีนะครับทุกคนก็จะเห็นอยู่แล้วว่าสายการบิน Qatar Airways นะครับก็คือได้รางวัลมาตลอดเลยเนาะก็อย่าลืมบินมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับเดี๋ยววันนี้เราต้องไปแล้วครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะไปฮะ